ทำไมรถบรรทุกที่ประเทศบราซิลต้องยกท้ายขึ้นแบบนี้นี่เป็นรถบรรทุกหลายต่อหลายคันในประเทศบราซิลที่ส่วนใหญ่จะยกท้ายของรถให้สูงขึ้นผู้ขับขี่รถบรรทุกหลายๆคนบอกว่ามันช่วยให้การขับขี่บนท้องถนนง่ายขึ้นเพราะพื้นถนนของประเทศบราซิลนั้นไม่ค่อยดีนักแต่มันก็มีเหตุผลที่สำคัญมากกว่านั้นคือพวกเขายกท้ายของมันเพื่อการขโมยมีขโมยเป็นจำนวนมากปล้นสินค้าบนรถบรรทุกที่กำลังเล่นอยู่บนท้องถนนอย่างรวดเร็วซึ่งการแต่งแบบนี้ก็ช่วยให้การปล้นเป็นไปได้ยากมากกว่าเดิม